สวัสดีท่านสมาชิกชมรมคนชอบเปลี่ยนเสียงผมก็ไม่เข้าใจจริงๆทำไมคุณถึงอยากเปลี่ยนเสียงก็ต้องมากมายขนาดนี้เอาวัดได้เรามาดูวิธีการใช้งานกันดีกว่าโอเคก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้อยู่กับเราอีกเช่นเคย Listening Sleep สำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาอยู่กับคลิปสอนทำโปรแกรมเปลี่ยนเสียงอีกแล้วครับแต่ว่าวันเนี้ยครั้งที่แล้วใช่ไหมครั้งที่แล้วเนี่ยเราทำเป็นของ Google Colab ตัวเนี้ยมันมีปัญหาอยู่อย่างก็คือว่าตัวฟรีเนี่ยมันจำกัดเวลาใช้ได้ประมาณ12ชั่วโมง แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ได้อยู่ในหน้าของ Collab เนี่ยมันจะตัดเราออกทุกๆ5ถึง30นาทีซึ่งมันจะทำให้การใช้งานเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเราย่อหน้าต่างโปรแกรมมันแล้วเราไปใช้งานเกมหรือไปเล่นเกมไปอะไรต่างๆอะไรเงี้ยมันก็จะเด้งหลุดออกตรงนั้นก็จะมีปัญหาอย่างละแต่ถ้าเกิดเราเปิดแค่หน้าเบราว์เซอร์ไว้เนี่ยแล้วเราพยายามกดเมาส์เลื่อนเมาส์อยู่ในหน้าของมันเนี่ยมันก็จะไม่หลุดแล้วก็ใช้ได้นานถึง12ชั่วโมงอย่างที่ผมบอกนะมันใช้งานได้ประมาณนั้นแหละ12ชั่วโมง แล้วก็ส่วนมากเนี่ยเจอปัญหาบ่อยๆก็คือเราต้องการเอาไปเล่นเกมแล้วทีนี้มันจะหลุดทุก5นาทีไม่ได้เพราะว่าเราต้องมาทำการติดตั้งใหม่ทุกรอบที่ใช้งานโอเคทีนี้ผมก็เลยลองไปเลื่อนหาดูว่ามันมีอะไรที่สามารถใช้งานได้นานแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาตรงนั้นแล้วก็เหมือนเดิมครับคืออยู่ออนไลน์ซึ่งมันช่วยให้แบบคอมเราเนี่ยไม่ต้องใช้ทรัพยากรเยอะอะไรเยอะมันก็ไม่มีปัญหาตรงนั้นนั่นคือสิ่งที่เราต้องการ ทีนี้ผมก็ได้ไปเจอมา แล้ววันนี้เราถึงงอกคลิปนี้ออกมานั่นเองครับสำหรับคลิปเนี้ยผมจะทำให้ครบทุกขั้นตอนก็คือการติดตั้ง VB การสมัครหน้าเว็บของโปรแกรมเปลี่ยนเสียง แล้วก็การใช้ NGRK เหมือนเดิมครับ ตัวนั้นเราต้องใช้ส่วนมากเนี่ยไอตัว VB cable เนี่ยเหมือนเดิม แล้วก็ NGRK ก็เหมือนเดิมต่างแค่หน้าเว็บที่ใช้งาน เราจะไม่ใช้ Google Colab เหมือนเดิมโอเคนะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มคลิปกันเลยดีกว่านะครับสำหรับลิงก์ทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปแต่ก่อนหน้านั้นดูคลิปนี้ให้จบก่อนสักรอบหนึ่งแล้วค่อยลองทำตามหลังจากดูคลิปจบไปแล้วเพื่อให้ไม่มีปัญหาหรือไม่สะดุดในขั้นตอนไหนนะครับโอเคขั้นตอนแรกครับเริ่มที่ VB cable กันก่อนเลยโอเคตัว VB cable เนี่ยให้เราทำการกดที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับมันจะมีเขียนว่า VB cable virtual audio device ตรงเนี้ยให้เราทำการเลือกแล้วก็ดาวน์โหลด VB Cable Driver Pack 43ตรงนี้กดปุ่มรูป Windows แล้วก็ดาวน์โหลดปึ๊บแล้วก็รอให้มันดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับตรงนี้อย่าเพิ่งกดเปิดมันกดปิดไปก่อนแล้วเราก็ไปเปิดโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับโอเคหลังจากที่เราเปิดโฟลเดอร์ดาวน์โหลดมาแล้วเราก็จะเห็นไฟล์ที่มันโหลดมาเรากดคลิกขวาแล้วก็กดแยกทั้งหมดหรือถ้าเกิดใครมีเวลาก็กดเวลาแล้วก็กดแยกไฟล์ตรงไหนไปก็ได้นะครับแยกไฟล์ไปที่ VB Cable นี้ก็ได้หรือแยกทั้งหมดก็ได้ เผื่อแบบคนไม่มีเวลาผมเอาเลือกเป็นแยกทั้งหมดแล้วกันปึ๊บแล้วก็โอเคเรียบร้อยกดแยกรอมันแยกเสร็จแล้วมันก็จะเด้งหน้าต่างนี้มาใครไม่เด้งก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับปึ๊บแล้วเราเลือกคำว่า VB Cable Setup ตรงนี้ x64 นะครับย้ำว่า x64 กดคลิกขวาครับแล้วก็ใช้งานในฐานะผู้ดูแลหรือ Run as admin นั่นเองโอเคแล้วก็กดใช่ตรงนี้ถ้าเกิดคนที่ยังไม่ได้ติดตั้งมันจะมีคำว่า install อยู่ให้ทำการ install ไปหลังจาก install เสร็จเรียบร้อยมันจะมีให้อนุญาตการติดตั้ง driver ตรงนั้นก็อนุญาตไป หลังจากที่มันทำการติดตั้งเสร็จหมดแล้วเนี่ยมันจะมีหน้าต่างขึ้นว่าให้รีสตาร์ทตรงนั้นให้กดรีสตาร์ททันทีดังนั้นในการติดตั้งโปรแกรมนี้เราอย่าเปิดโปรแกรมอะไรไว้เยอะพยายามทำให้เครื่องมันคลีนที่สุดเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่รีสตาร์ททันทีหลังจากที่โปรแกรมมันติดตั้งเสร็จเนี่ยมันจะมีปัญหาตรงที่ไดรเวอร์เนี่ยมันจะสะท้อนเสียงไม่ก็แบบเสียงมันกุกกุกกักกักบ่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ปัญหาหลักๆที่เจอเลยคือเสียงมันซ้อนสะท้อนกันอะไรแบบนั้นที่จะเจอกันบ่อยสุด ก็คือไม่รีสตาร์ททันทีหลังจากที่ติดตั้งโปรแกรมเสร็จอันนั้นแหละคือปัญหา1อย่างเลยหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยรีสตาร์ทเสร็จแล้วเนี่ยเรามาที่ขั้นตอนต่อไปได้เลยครับโอเคผมขออนุญาตปิดนะเพราะผมติดตั้งไปละขี้เกียจติดใหม่ด้วยโอเคขั้นตอนต่อไปก็คือการสมัครใช้เว็บ NGRK ตัวเนี้ยมันจะเป็นเว็บที่ไว้จำลองที่อยู่ของตัวโปรแกรมก็คือคล้ายๆ domain name ตรงนั้นเนาะตรงนี้เลย สำหรับเว็บนี้ทำการสมัครให้เรียบร้อยนะครับถ้าเกิดใครสมัครตรงเนี้ยใส่ชื่อใส่อีเมลใส่พาสเวิร์ดตรงนี้สมัครถ้าเกิดใส่ตรงเนี้ยสมัครอย่าลืมไปยืนยันในอีเมลด้วยมันจะมี verify อีเมลตรงนั้นส่งไปอย่าลืมไปยืนยันด้วยไม่งั้นจะใช้งานไม่ได้นะครับหรือใครถ้าเกิดแบบรีบๆไม่อยากยุ่งยากมากกดตรงนี้ได้เลย Sync up with Google
รือไม่ก็ GitHub นะครับแล้วแต่เลย Google ก็ง่ายสุดละเรา sync up with Google แล้วเราก็เลือกเมลของเรา Google ของเรานั่นแหละแล้วเราก็กด accept ไอ้ term of use ตรงนี้ไปแล้วก็เรียบร้อยครับอันนั้นก็คือการสมัครเสร็จเรียบร้อยหลังที่เราสมัครเสร็จแล้วเราจะเข้ามาหน้าเดียวกันหมดโอเคหลังจากที่เราเข้ามาหน้านี้แล้วหลังที่ผ่านการสมัครสมาชิกเข้าสู่ระบบอะไรให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะเห็นหน้านี้เหมือนกันหมดให้เราดูที่มุมบนซ้ายครับมันจะมีเขียนว่า your other token ตรงนี้ให้กดเข้าไปแล้วมันก็จะมีโทเค็นตรงนี้ขึ้นมาก็คือโทเค็นที่เราต้องไว้ใช้งานในสำหรับตัวการรันโปรแกรมเปลี่ยนเสียงโอเคตรงนี้ให้เราทำการ copy เก็บมันไว้หรือค่อย copy ทีหลังก็ได้แต่ copy ตอนนี้เลยก็ได้เหมือนกันโอเควกวนๆหน่อยก็อาจจะยากนิดนึงโอเคแล้วทีนี้เราไปขั้นตอนต่อไปครับขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็คือการสมัครเว็บที่ใช้งานในการรันโปรแกรมเปลี่ยนเสียงโอเคสำหรับเว็บที่เราจะใช้งานโปรแกรมเปลี่ยนเสียงก็คือ Kaggle ครับเว็บนี้เนี่ยเป็นคล้ายๆ Google Colab เลยแต่ว่ามันสามารถใช้งานได้นานกว่าครับโดยที่เราอาจไปแบบเปิดหน้าต่างอย่างอื่นทิ้งไว้แบบเข้าเกมหรือเปิดอะไรต่างๆเนี่ยมันสามารถใช้งานได้นานกว่าโดยที่มันไม่มาแบบหลุดทุก5นาที10นาที30นาทีอะไรแบบนี้แต่ว่าขีดจำกัดของมันเนี่ยมันไม่เหมือน Google ที่ว่า Google เนี่ยมันจำกัดวันละ12ชั่วโมงวันถัดไปมันก็รีอันนี้มันจำกัดอยู่ที่30ชั่วโมงต่อ1อาทิตย์ครับแต่ว่ามันมีให้เราใช้งานทั้งหมด3ตัวก็คือ3การ์ดจอที่เราสามารถเลือกใช้ได้เท่ากับว่าเรามีทั้งหมดการ์ดจอเนี่ยมันจะมีอยู่2ตัวที่เป็น30ชั่วโมงอีกตัวหนึ่งเป็น20ชั่วโมงเราจะมีชั่วโมงในการใช้งานโปรแกรมนี้ประมาณ80ชั่วโมงต่อ1สัปดาห์ถ้าเกิดใครใช้หมดก็รอสัปดาห์ต่อไปซึ่ง80ชั่วโมงผมถือว่ามันเยอะมากนะครับถ้าเกิดเราไม่ได้เปิดโปรแกรม24ชั่วโมงอะไรแบบนี้มันก็ไม่ใช่นะเพราะเราใช้งานแค่แบบตอนที่เราอยากใช้งานอะไรแบบนั้นไงขั้นตอนแรกในการใช้งานนะครับให้เราทำการสมัคร Kaggle ก่อนครับเราดูที่มุมบนขวามือมันจะมีคำว่า Sign in กับ Register แล้วกดคำว่า Register ปุ๊บเราสามารถเลือกได้ว่าจะสมัครด้วยอีเมลหรือ Google เอาแบบง่ายที่สุดผมจะเลือกเป็น Google นะครับเพื่อความสะดวกเลยแล้วเราก็เลือกบัญชี Google ของเราครับโอเคหลังจากที่เราเลือกบัญชี Google เสร็จเรียบร้อยมันจะมีคำว่า complete registration ตรงนี้มันจะมีคำว่า full name ตรงนี้เราใส่ชื่อของเราไปนะครับชื่ออะไรก็ได้ตรงเนี้ยแค่เราแบบใส่เฉยๆโอเคผมใส่แบบนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับตรงนี้ไม่ต้องติ๊กก็ได้นะตรงนี้มันแบบรับข่าวสารอะไรจากเว็บไม่ต้องติ๊กก็ได้ถ้าเกิดเราไม่อยากรับเมลอะไรแล้วเราก็กด next เลยครับปึ๊บตรงนี้มันจะมี privacy แล้วก็อันนี้ก็กดยอมรับไปแล้วเราก็จะเข้ามาเว็บหน้าตาแบบนี้ครับเราอย่าเพิ่งทำอะไรไปที่มุมบนขวาก่อนครับอย่าเพิ่งทำอะไรเหมือนเดิมนะโอเคแล้วเราทำการดูที่หัวข้อ phone verification ตรงนี้นะครับให้เรากดตรงนี้ phone verify ตรงนี้แล้วก็ทำการใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราให้เรียบร้อยมันจะส่งข้อความไปเพื่อทำการยืนยันเบอร์ของเราตรงนี้เนาะในการใช้งานเพราะว่าถ้าเกิดไม่ยืนยันเบอร์ตรงเนี้ยเราจะไม่สามารถใช้งานการ์ดจอได้นะครับซึ่งโปรแกรมมันต้องใช้การ์ดจอในการรันโอเคนะตรงนี้ใส่เบอร์ให้เรียบร้อยแล้วก็กดติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติแล้วก็ส่งตรงนี้แล้วเราก็เอาข้อรหัสที่มันส่งมาในข้อความเนี่ยมาใส่แล้วก็กดยืนยันอะไรให้เรียบร้อยนะครับโอเคหลังจากที่เรายืนยันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับมันจะขึ้นว่าบัญชีของเราได้รับการยืนยันเรียบร้อยแล้วให้เรากด close ปิดไปครับแล้วเราก็ย้อนกลับครับ เราย้อนกลับมาที่หน้า Real Time Voice Changer Client ตรงนี้หรือใครจะกดลิงก์ที่ใต้คลิปเหมือนเดิมก็ได้ครับลิงก์ของโปรแกรมเปลี่ยนเสียงโอเคนะอันนี้ก็คือลิงก์แรกสุดที่เรากดมาเลยในการใช้งานหน้า Kaggle ให้เราทำการกดคำว่า copy and edit ตรงนี้ครับปึ๊บกดเข้าไปโอเคตอนนี้เรารอมันสักครู่มันกำลังโหลดนะ หลังจากที่มันโหลดเสร็จหมดแล้วครับตรงหัวข้อ Very Important ตรงนี้มันจะมีบอกว่าถ้าเกิดเรามีไฟล์ index ให้เราใช้ FPLO เป็น RMVP ONNX นะครับแล้วก็ค่าจังเนี่ยอยู่ที่ประมาณ112หรือสูงกว่า ECTA อยู่ที่8,192แล้วก็ถ้าเกิดเราไม่มีไฟล์ index ให้เราเลือกเหมือนเดิมครับ RMVP ONNX แล้วก็ค่าจังอยู่ที่96เอกตาอยู่ที่16,384ตรงนี้ก็คือเขามีแนะนำไว้ว่าเราต้องใช้ไหนนะ F0 กับค่าจังตรงนี้ให้เราเลือกตามนี้ได้เลยแล้วทีนี้เรามาขั้นตอนในการตั้งค่าโปรแกรมในการใช้งานครั้งแรกก่อนครับครั้งแรกเนี่ย
ให้เรากดย่อไอ้ data นี่ไปก่อนกดย่อแล้วเราเห็นคำว่า notebook option ตรงนี้เราเลือกอันแรกครับ accelerator ตรงนี้ให้เป็น GPU T4 นะครับแล้วก็ T4 หรือ P100 ก็ได้2ตัวเนี้ยแล้วแต่เลยตรงเนี้ยมันจะมีบอกครับสมมุติผมเลือกเป็น P100 เห็นไหมมันจะมีบอกว่า P100 ใช้งาน CPU ได้น้อยลงครับแต่ว่าไอ้เนี่ยพวกแบบสปีดเกี่ยวกับ image อะไรพวกเนี้ยมันจะเยอะมากขึ้นแล้วก็มันจำกัดการใช้งานอยู่ที่30ชั่วโมงต่ออาทิตย์ประมาณนี้เลยแล้วก็ T4 เนี่ยเหมือนกันครับก็คือ30ชั่วโมงต่ออาทิตย์แล้วก็มี TPU VM ตรงนี้เหมือนกันครับก็คือ20ชั่วโมงอันเนี้ยน้อยสุดครับ แต่ว่ารวมๆกันแล้วเนี่ยก็คือ80ชั่วโมงใน1อาทิตย์ที่แนะนำก็คือเป็น T4 ตรงนี้แล้วก็ P100 ตรงนี้นะครับแล้วแต่เลยว่าจะใช้อันไหนใช้ได้ทั้งคู่อันนี้ผมขอเลือกเป็น T4 แล้วกันเพราะมันคือ Tesla T4 ที่เราใช้ใน Google Colab เหมือนเดิมนั่นแหละโอเคเราก็ turn on ไปครับปุ๊บมันจะมีโควตาบอกว่าเราใช้ไปเท่าไรแล้วมันจะมีบอกด้วยว่าวัน reset เนี่ยคือวันไหนวันที่จะ reset ก็คือวันเสาร์ที่16ตอน7โมงเช้านะครับก็คือเวลา reset ของมันเนาะแล้วก็ตรงนี้อันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนครับไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยนะที่เหลือไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยตรงอินเทอร์เน็ตนี่ถ้าเกิดใครไม่ติ๊ก on ไว้ให้ติ๊ก on ด้วยนะครับอินเทอร์เน็ต on ตรงนี้นะอย่าลืมอินเทอร์เน็ตต้อง on แล้วเราทำการกดตรงนี้ครับเครื่องหมายที่เป็นเครื่องหมายเล่นที่อยู่ข้างๆคำว่า run all แล้วก็อยู่ข้างๆปุ่ม path ตรงเนี้ยมันจะมีเครื่องหมายเล่นอยู่กดเปิดไปครับปึ๊บแล้วก็มันจะมีคำว่า session is starting ตรงนี้รอสักครู่นะครับรอให้โปรแกรมมันสตาร์ตให้เรียบร้อยโอเคนะตอนนี้มันเขียนว่า waiting for Jupyter ตรงนี้ก็รอไปจนกว่ามันจะสตาร์ตขึ้นมาเสร็จอันนี้ต้องใจเย็นนิดหนึ่งเพราะว่าเทียบกับ Google เนี่ยอันเนี้ยมันช้ากว่ามากเลยครับ แต่ว่าด้วยการที่เราต้องการใช้งานมันฟรีเราก็พยายามแบบนิดหนึ่งเนาะเพราะด้วยความที่แบบมันฟรีอะเขาก็จะมีจำกัดตรงนู้นตรงนี้บ้างโอเคครับหลังจากที่มันมีแท็บเนี่ย HDD CPU RAM GPU ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยอันนี้ก็คือใช้งานได้แล้วนะครับให้เราทำการเลื่อนลงมาครับเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาโอเคเราจะเห็นหัวข้อคำว่า clone repository and install dependency นะครับตรงนี้ ตรงข้างหน้าเนี่ยมันจะมีสี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้อยู่กดเข้าไปครับแล้วมันจะมีเครื่องหมายเล่นให้เรากดปุ๊บแล้วก็เลื่อนลงมาครับมันจะมีคำว่า Cracker Working ตรงนี้รอไปนะครับหรือใครจะกดเปิดคอนโซลด้านล่างสุดก็ได้ครับกดปุ๊บแล้วก็ดูครับตรงนี้มันจะมีเขียนว่า Cracker Working ตรงนี้ให้ทำการรอครับตรงนี้รออย่างเดียวเลยก็คือขั้นตอนที่โปรแกรมเนี่ยมันกำลังดึงข้อมูลมาจากตัวการติดตั้งของมันเองเนี่ยแล้วก็ทำการติดตั้งอยู่ ตรงนี้คือทำได้แค่รอครับ ซึ่งใช้เวลานานพอสมควร โอเคครับ หลังจากที่เราทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะมีขึ้นคำว่า successfully installed all package ตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นเป็นตัวสีเขียว ส่วนไอ้สีแดงข้างบนเนี่ย ถ้าเกิดเราเข้าใจภาษา Python นี่ก็คือพวกโมดูลต่างๆเนี่ย มันแค่เวอร์ชันต่ำกว่า มันไม่มีปัญหาอย่างอื่นเลย เรื่องปัญหาerrorเลยไม่มีนะ ก็คือมัน successfully ตรงนี้ก็โอเคแล้วครับ มันสามารถใช้งานได้ โอเค ทีนี้ให้เรามาที่ขั้นตอนต่อไปครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยให้เราทำการเอาโทเค็นมาใส่ครับโทเค็นของ NGROK ที่เราทำการสมัครไว้นะครับโอเคให้เราไปเอาโทเค็นมาใส่เนาะนั่นก็คือโทเค็นตรงนี้นะครับให้ทำการกด Copy ปึ๊บหรือใคร Copy อยู่แล้วก็เอาไปใส่ได้เลยเนาะปึ๊บให้ทำการใส่ตรงโทเค็นตรงนี้นะครับส่วนตรง region ตรงนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับก็คือ AP เนาะผมต้องการเปลี่ยนตรงนี้แล้วก็คือเอเชียนั่นเองให้เราทำการกดปุ่มเล่นเหมือนเดิมครับกดไปปึ๊บ แล้วก็รอครับรอมันรันเนาะด้านล่างก็จะมีบอกเหมือนเดิมครับมันกำลังรันอยู่ตรงนี้ก็รอมันทำการติดตั้งใช้เวลาสักพักหนึ่งเหมือนเดิมแต่ว่าอันเนี้ยไวกว่าด้านบนครับด้านบนเราอาจจะรอแบบรากงอกเลยแต่อันล่างเนี่ยมันไม่นานมากโอเคหลังจากที่เราเห็นคำว่า server ready ตรงนี้นะครับหรือให้ทำการเลื่อนเนี่ยเลื่อนตรงเนี้ยคอยเช็คเรื่อยๆก็ได้ครับถ้าเกิดมันไม่เลื่อนลงมานะปกติมันไม่ค่อยเลื่อนลงมาไง เราทำการเลื่อนลงมาดูเองก็ได้ครับปึ๊บเราจะเห็นคำว่า server ready แล้วก็ your server is available at ตรงนี้นะครับให้ทำการกดเข้าไปเลยครับปึ๊บเหมือนเดิมเนาะกด
เราเห็นหน้าตาที่คุ้นเคย ถ้าเกิดคนที่ดู collab มานะครับ ก็จะเห็นหน้าตาเหมือนกันเลย กดตรง visit site ครับปึ๊บ อันนี้ก็รอสักครู่หนึ่งโอเค มันจะมีขึ้นประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีขึ้นมุมบนซ้ายตรงนี้บางคนอาจจะเผลอปิดหรือเบราว์เซอร์บางคนเนี่ยมันอาจจะไปบล็อกอะไรอย่างนี้ ตรงนี้ให้เราทำการกดอนุญาตนะครับปึ๊บตรงนี้กด start ไปโอเค ทีนี้ผมขอเพิ่มเติมนิดนึง สมมุติว่าเบราว์เซอร์บางคนเนี่ยมันไปบล็อกไอ้ตรงเสียงตรงนั้น มันจะไม่เห็นตัวไมค์อะไรตรงนี้ input output เลย เราทำการกดไอ้ตรงเครื่องหมายแม่กุญแจตรงนี้ครับปึ๊บแล้วตรงเนี้ยไมโครโฟนกดอนุญาตตรงนี้ครับก็คือติ๊กอนุญาตไปโอเค ทีนี้เรามาต่อกันครับ เราทำการเลือกโมเดลเสียงครับปึ๊บตรงนี้ให้รอสักครู่หนึ่งครับการเลือกโมเดลเสียงผ่านไอ้พวกเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ออนไลน์พวกเนี้ยมันนานระดับหนึ่งเลย อาจแบบใจเย็นรอมันนิดนึงอะในการเลื่อนแต่เปลี่ยนแต่ละครั้งอะเผื่อบางคนแบบสงสัยว่าพี่มันนานไปเปล่าพี่ผมแนะนำว่าลองไปดูหน้าของคอนโซลก็ได้ครับปึ๊บให้เรากลับมาดูที่หน้าของ Kaggle ตรงนี้ครับปึ๊บเราจะเห็นตรงนี้ครับมันคอนโซลเนี่ยมันจะมีอะไรขยับอยู่เรื่อยๆเห็นปะมันจะมี loading index แล้วก็ change โมเดลอะไรพวกนั้นมันจะมีขึ้นอยู่ก็คือตรงเนี้ยมันกำลังเปลี่ยนโมเดลอยู่ก็ใจเย็นนิดนึงอะเห็นไหมมันเปลี่ยนให้เราแล้วครับก็คือเราต้องใจเย็นรอมันนิดนึงอาจจะใช้เวลาประมาณ1นาทีอะไรประมาณนี้น่าจะนะทีนี้ให้เราทำการปรับเหมือนเดิมครับก็คือค่าน้อยตรงเนี้ยแล้วแต่ไมค์เลยแล้วแต่ไมค์ใครเลยว่ามีเสียงรบกวนเยอะเสียงรบกวนน้อยก็ถ้าเกิดรบกวนไม่เยอะมากกดซับ1เสียงรบกวนเยอะให้กดซับ2หรือใครแบบใช้ไมค์หูฟังอะไรพวกนั้นเสียงรบกวนมันก็ไม่ค่อยเยอะมากแต่ถ้าเกิดห้องมันเยอะอาจจะเปิดไฟก็ได้แต่ตรงเนี้ยบางคนอาจจะแบบพูดแล้วเสียงมันขาดหายไอ้ตรงน้อยเนี่ยก็มีผลเหมือนกันนะครับก็คือถ้าเกิดไม่อยากให้ขาดหายก็อาจจะปิดไว้ก็ได้แต่มันจะมีเสียงรบกวนบางทีอะถ้าเกิดแบบห้องเราไม่เงียบอะมันจะมีเสียงรบกวนเข้าไปอยู่ดังนั้นอันนี้ผมไม่เปิดนะครับเพราะเผื่อบางทีแบบเสียงขาดหายอะไรเงี้ย F0 ตรงนี้ครับให้เราทำการเลือกเป็น RMVPEONNX ตรงนี้นะครับแล้วก็ Audio ครับเลือกเป็น Cayenne Input ให้เลือกเป็นไมค์ของเรานะครับตรงนี้ผมจะเป็นไมค์หูฟังเนาะโอเคแล้วก็ Output ตรงนี้ Output นะครับ Output ให้เป็น Cable Input ของ VB Audio Virtual Cable ตรงนี้เนาะเราทำการติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วยังไงมันก็ขึ้นครับโอเคเลือกเลยมอนิเตอร์ตรงนี้แล้วแต่ว่าใครอยากฟังเสียงตัวเองหรือเปล่าตอนที่เราพูดถ้าเกิดอยากฟังอยากทดสอบมันเราทำการเลือกเป็นหูฟังของเราครับหูฟังแต่ถ้าเกิดใครไม่อยากฟังเลือกอันล่างสุดเหมือนเดิมครับก็คือปิดไปเนาะแล้วก็ตรงเพิ่มเสียงตรงนี้ถ้าเกิดเสียงเราเบาไปเราสามารถเพิ่มมันได้ผมจะลองเพิ่มเป็น2แล้วก็ด้านขวาครับด้านขวาจะมีค่าช้างตรงนี้ให้เราทำการเลือกเป็นประมาณ96ไม่ก็128 192อะไรประมาณนี้นะครับถ้าเกิดเยอะไปเนี่ยมันก็จะแบบดีเลย์เสียงขาดหายบ้างกระตุกบ้างอะไรบ้างเรื่องน้อยไปก็เหมือนเดิมครับปัญหาคล้ายๆกันเลยเราอยู่ประมาณ90ถึง192ไม่น่าเกินนี้น่าจะโอเคอยู่ผมเลือกเป็น128แล้วกันกึ่งกลางเลย Extra ตรงนี้ครับแล้วแต่เลยว่าจะเอา8192หรือ16384ตรงนี้เนาะแล้วแต่ใช้2อันนี้แหละไม่มากกว่านี้หรอกเพราะใช้อันอื่นก็ได้ครับแต่ว่าเสียงมันก็จะขาดหายอย่างที่บอกเลย CPU เราเลือกเป็น Tesla T4 นะครับเรามี2อันเราอันไหนก็ได้ครับแต่มันเลือกอันไหนมาแล้วก็อันนั้นแหละแล้วเราก็ทำการกด Start ไปครับเพิ่มเติมนิดนึงถ้าเกิดใครใช้โมเดลผู้หญิงแล้วเราเป็นผู้ชายอย่าลืมครับค่าจูนตรงนี้ลองปรับเพิ่มเป็น12แต่ถ้าเกิดใครเป็นผู้หญิงอยากใช้เสียงโมเดลผู้ชายก็เป็น-12แค่นั้นเองครับแต่ถ้าเกิดเราเป็นผู้ชายแล้วโมเดลเสียงก็ผู้ชายก็ไม่ต้องปรับอะไรครับอาจจะแบบปรับลดปรับเพิ่มนิดนึงแล้วแต่เราเลยแล้วก็ทำการกดเซฟกด Start ทีนี้หลังจากที่เราสตาร์ทแล้วเนี่ยมันก็จะมีเสียงที่โมเดลของเอไอเนี่ยมันพูดขึ้นมาในการแปลงเสียงของเราโอเคและนี่คือเสียงที่ผมได้ยินของครั้งแรกในการพูดนะครับตอนแรกเนี่ยมันมีกระตุกนิดนึงแต่ว่าพอผ่านไปสักแป๊บหนึ่งก็หายกระตุกแล้วครับนี่คือเสียงที่ได้มาเลยนะเสียงเนี่ยมันลื่นแล้วมันก็ดีเลย์ไม่เยอะมากครับโอเคบางคนอาจจะแบบมีเสียงไม่ขึ้นอะไรแบบนี้เดี๋ยวผมขอปิดเสียงตัว AI แป๊บหนึ่งนะ โอเคบางคนเนี่ยมีปัญหาคือเสียงไม่เข้าวอลลุ่มไม่ขึ้นค่าเรทไม่เพิ่มอะไรตรงนี้นะครับก็คือตรงเนี้ยมันจะมีค่าวอลลุ่มก็คือเสียงไมค์ตอนที่เราพูดถ้าเกิดเราไม่กดสตาร์ทมันไม่ขึ้นนะครับบางคนลืมกดสตาร์ทโอเคบางคนลืมกดสตาร์ทอันนี้สำคัญสุดเลยต้องกดนะไม่งั้นไม่ขยับโอเคนะแล้วก็ Input ครับเลือกเป็นไมค์ตัวเองให้ถูกต้อง Output เป็น Cable Input นะครับเค
cable input ของ VB Audio นะตรง output เนี่ยมันถ้าเกิดเราเลือกถูกต้องเรากด start ดูยังไงค่า volume มันก็ขึ้นครับนอกจากว่าไมค์เราเนี่ยมันจะเบาจัดๆเลยตรงเนี้ยเราก็ปรับเพิ่มเสียงตรงนี้ได้อาจจะเป็นแบบ2อะไรอย่างงี้ถ้าเกิดเสียงเบาไปหรืออาจจะแบบเพิ่มขึ้นมาอีกก็ได้พอเรา start แล้วเนี่ยค่า volume มันก็จะขึ้นค่า rate เนี่ยมันจะขึ้นตามจำนวนแบบประโยคหรือคำที่เราพูดยาวๆเนี่ยมันก็จะใช้เวลาในการประมวลผลตรงนั้นไป ซึ่งถ้าเกิดตรงนั้นมาทำงานแล้วเสียงที่ได้มามันไม่มีปัญหาเลยก็คือมันสามารถใช้งานได้ครับซึ่งค่าตรงเนี้ยมันอยู่กลางๆเลยเพราะว่าทุกคนเนี่ยจะใช้เป็นการ์ดจอเหมือนกัน CPU เหมือนกันอะไรเหมือนกันสามารถตั้งค่าตามนี้ได้เลยไม่มีปัญหาครับแต่ว่ากับบางโมเดลเนี่ยมันอาจจะมีแบบเสียงกระตุกอะไรบ้างอันนั้นก็แล้วแต่โมเดลเสียงเลยครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องมาปรับค่าชั้งตรงนี้อีกทีหนึ่งว่าโมเดลนั้นควรใช้ค่าชั้งประมาณไหน โอเคนะอันนี้คือแล้วแต่โมเดลเลยของแต่ละอันทีนี้การใช้งานไม่มีอะไรยุ่งยากเหมือนเดิมครับก็สมมุติว่าถ้าเกิดผมจะไปใช้งานใน Discord เนี่ยโอเคก็ผมก็ทำการเปิด Discord ขึ้นมานะครับแล้วเราก็ไปที่ตั้งค่าผู้ใช้นะครับปุ๊บทีนี้ให้เราเลือกไปที่เสียงและวิดีโอนะครับกดเข้าไปตรงนี้อุปกรณ์รับข้อมูลเราเป็น Cable Output นะครับก็คือเนี่ย Cable Output ตรงนี้เนาะ VB Audio Virtual Cable ตรงนี้เราเลือกตรงนี้นะครับก็คือ VB เนี่ยจะเป็นอุปกรณ์รับข้อมูลอันนี้ก็คืออันนี้แหละแล้วกดเลือกไปให้เรียบร้อยอุปกรณ์ส่งข้อมูลตรงนี้เหมือนเดิมครับก็เป็นหูฟังของเราเนาะอันนี้ไม่เกี่ยวอะไรกันเนี่ยตั้งค่าแค่อุปกรณ์รับข้อมูลแค่นั้นเองครับแล้วก็เลื่อนลงมานิดนึงเราจะเห็นคำว่าลดเสียงสะท้อนตรงนี้ที่ทำการปิดไปด้วยครับแล้วก็ลดเสียงรบกวนตรงนี้ก็กดคำว่าไม่มีโอเคนะตั้งค่าประมาณนี้เลยในเสียงของ Discord อันนี้เฉพาะตัว Discord เลย ก็คือตั้งค่าประมาณนั้นครับไม่วุ่นวายอะไรมากกับ Discord ส่วนเกมก็เหมือนกันครับก็เลือกเป็น Cable Output ตรงไมค์ของเราในเกมแค่นั้นเองมันสามารถใช้งานได้กับทุกเกมทุกโปรแกรมที่มันสามารถเปลี่ยนไมค์ได้เนาะโอเคหรือบางเกมมันเปลี่ยนไมค์ไม่ได้ให้เราทำการเปิด Control Panel หรือแผงควบคุมขึ้นมาครับเราไปที่ฮาร์ดแวร์และเสียงแล้วก็จัดการอุปกรณ์เสียงตรงนี้ครับปุ๊บเราจะเจอหน้าต่างประมาณเนี้ยเราไปที่การบันทึกครับหรือ Recording นะหน้าจอ Recording นะภาษาอังกฤษ แล้วก็ไปที่ Cable Output ตรงนี้เราตั้งเป็นค่าเริ่มต้นตรงนี้ไปครับโปรแกรมทุกอย่างมันก็จะเข้าใจว่าไอ้ Cable Output เนี่ยมันคือไมค์ของเราแล้วมันก็จะเลือกไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวแรกเลยหลังจากที่เราเลิกใช้งานเราก็กลับมาที่เดิมครับแล้วเราก็เปลี่ยนกลับไปเป็นไมค์ของเราอะไรของเราให้เรียบร้อยแค่นั้นเองตรงนี้ก็น่าจะเก็ตแล้วก็เข้าใจกันไม่ยากถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยอะไรสามารถพิมพ์คอมเมนต์ถามไว้ใต้คลิปได้ครับผมจะพยายามตอบพยายามช่วยเหลือนะเท่าที่ช่วยไหวจริงๆ บางอันก็แบบมันเกินความสามารถหรือบางอันมันแบบไม่ค่อยแบบช่วยได้ถ้าเกิดแบบพูดเฉยๆก็สามารถแวะเข้ามาใน Discord ได้นะครับตอนนี้เรามี Discord ของช่องแล้วครับทุกคนสามารถแวะเข้ามาใน Discord ช่องได้นะครับ Discord ช่องเราเนี่ยหลังจากที่เข้ามาแล้วเนี่ยทุกคนจะเห็นเป็นช่องยินดีต้อนรับที่มีชื่อคนหลายๆคนเข้ามาในนี้ครับให้เราไปที่ประกาศและกดเราทำการติ๊กตรงนี้ครับอ่านกฎให้เรียบร้อยกฎของเซิร์ฟเวอร์เรามีไม่เยอะครับมีอยู่5ข้อหลักๆเลยแล้วเราอ่านเสร็จเรียบร้อยเราเลื่อนลงมามันจะมีอีโมดหัวใจอยู่ให้ทำการกดติ๊กไปเพื่อได้รับยศแล้วก็จะปลดล็อกห้องออกมาเยอะแยะเลยครับที่ทุกคนสามารถพูดคุยได้ถามได้บางทีผมก็จะแบบมาลงข้อมูลอะไรไว้ในนี้แหละถ้าเกิดว่างๆนะหรือบางคนอยากมีอะไรสงสัยมีอะไรอยากถามก็สามารถมาถามในนี้ได้เลยขอแค่แบบพิมพ์ถามให้ตรงช่องแชทหน่อยก็พอถ้าเกิดสมมุติอย่างเรื่องพวกนี้มันเป็นเกี่ยวกับ AI IT อะไรพวกนี้ให้เข้ามาที่ห้องอยากหลับนะครับห้องเราจะเป็น Need Sleep ก็คือ Need Sleep เนี่ยมันมาจากแบบอยากนอนง่วงนอนอะไรพวกนี้อยู่แล้วไงก็แบบเป็นแบบนี้ไปเลยอยากหลับลองง่วงลองนอนลองพูดลองคุยอะไรอยากฝันโอเคนะครับแวะเข้ามาหาเพื่อนเล่นเกมอะไรได้เป็นหลักเลยเพราะช่องเราเป็นช่องเกี่ยวกับเกมนะครับอย่าลืมช่องเราเป็นช่องเกี่ยวกับเกมมีไลฟ์สตรีมเกมเกือบทุกวันยังไงก็ฝากแวะเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับตรงนั้นโอเคสำหรับคลิปนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วขอจากลาไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับหากชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายเอิ่มขอโทษครับทุกคนอย่าเพิ่งปิดคลิปนะผมลืมนิดหนึ่งโอเคหลังจากที่ทุกคนใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคนไม่ต้องการใช้โปรแกรมแล้วให้มาทำการกดตรงนี้นะครับ Cancel Run กดตรงนี้ปุ๊บแล้วก็มันจะไม่มีอะไรขึ้นแล้วครับแล้วก็ดูมุมล่างซ้ายจอแล้วครับปุ๊บตรงนี้ถ้าเกิดมันมีคำว่า running ตรงนี้อยู่กดไอ้จุด3จุดนะครับปุ๊บแล้วก็ stop session ตรงนี้นะครับปุ๊บ ก็คือตัวโปรแกรมเนี่ยมันจะหยุดทำงานและมันจะไม่กินโควตาของการ์ดจอเราไปนะครับ
ส่วนครั้งต่อไปที่เราจะใช้งานก็ทำการติดตั้งใหม่อะไรใหม่ หรือมันอาจจะมีวิธีที่ไม่ต้องติดตั้งใหม่ก็ได้ แล้วแต่ว่าใครแบบพยายามลองหาดูนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะผมก็เพิ่งมาลองใช้แล้วก็พยายามอัดคลิปนี้เลยโอเคผมลืมวิธีการปิดมันไปไม่งั้นถ้าเกิดเราไม่ปิดไปมันจะกินโควตาตรงนี้เราไปเรื่อยๆนะครับซึ่งมันจะรันโปรแกรมเราไปเรื่อยๆมันไม่มีปิดแหละถ้ากับว่าเราจะเสียโควตาที่เราจะใช้งานไปเนาะต่ออาทิตย์อะไรเงี้ยเสียไปฟรีๆเลยถ้าเกิดเราลืมปิดก็อันนี้ไปจริงแล้วครับบ๊ายบาย